สวัสดีครับพบกับเราแล้วครับช่องฟังลักกี้แฟมิลี่ครับตอนเช้าๆวันนี้นะครับอาบน้ำให้น้องลักกี้เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ครับไปแล้วครับลักกี้จะไปไหนเอ่ยอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับวันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับฝนตกแต่เช้านะครับช้างก็จะเล่นดินเล่นโคลนนะครับปกขัดก็เหนื่อยหน่อยเนาะวันนี้ต้องขัดให้น้องลักกี้ด้วยเนาะวันนี้ครับไปแล้วจ้าไปแล้วนู้นจะไปไหนแล้วน้องลักกี้เอาไปหาน้องอันดาแล้วจ้าโอ้ยคิดถึงน้องอันดาด้วยเนาะเอาอะไรไปให้น้องอันดานั่นกี้มานี่เร็วอันดาจะลักกี้ได้อะไรมาเลยโอ้ยได้ของฝากให้น้องด้วยเหรอน้องลักกี้ครับให้คิดถึงน้องอันดาครับน้องอันดาขึ้นมาก่อนเนาะวันนี้เนาะน้องอันดาตัวเล็กของเรานะครับน้องลักกี้เพิ่งอาบน้ําเสร็จนะครับคุณป้าลักกี้เนาะเพิ่งอาบน้ําเสร็จก็มาหาน้องอันดาก่อนเนาะวันนี้เนาะน้องอันดาได้อะไรกินครับโอ้ได้อ้อยมาด้วยได้อ้อยกินด้วยเนาะตัวเล็กสวัสดีจ้าน้องอันดาสวัสดีจ้ายืนกินอ้อยเลยนะครับวันนี้พอควานก็เหนื่อยหน่อยเนาะวันนี้เนาะเพราะว่าต้องขัดให้น้องลักกี้นะครับเล่นดินเล่นโคลนครับเมื่อคืนนะครับวันนี้ต้องเอาแปรงขัดถูให้น้องลักกี้ทำความสะอาดด้วยนะครับวันนี้ฝนตกเมื่อเช้านะครับตกแรงมากเลยครับเมื่อเช้านะครับเอาลักกี้ได้อะไรมาด้วยนู้นได้ยางมอเตอร์ไซค์มาด้วยเลยนะครับไม่ห่วงไม่ห่างเลยเนาะยางมอเตอร์ไซค์นะครับห่วงไว้เลยนะครับให้น้องอันดาเล่นด้วยเด้ไม่ให้แล้วจะเล่นอยู่คนเดียวนะครับจะเดินไปต่อไหมน้องลักกี้จะไปต่อไหมไม่ไปต่อแล้วพอควานก็เหนื่อยนะครับเมื่อกี้วันนี้ทำความสะอาดน้องลักกี้เยอะนะโอ้ดีใจครับอยากเดินอีกแล้วมาเร็วลักกี้มานี่เร็วไปเดินเล่นเร็วมาเร็วมากี้มาไปพระใหญ่มาเร็วมาเร็วมานี่เร็วมาเร็วเร็วกี้มาเร็วไปเดินเล่นพระใหญ่กันเราเนาะไปเลยจ้าไปเลยครับเดินเล่นทางพระใหญ่ครับเป็นยังไงครับวันนี้ลองเดินดูทางพระใหญ่หน่อยเนาะวันนี้นะครับอากาศโล่งมากเลยนะครับวันนี้ครับน้องลักกี้เอาถือล้อรถไปด้วยนะครับจะไหว้ไปไหว้พระใหญ่หรือเปล่าวันนี้ถือล้อรถไปด้วยนะครับจะไปถึงไหนเนาะคอยดูน้องก่อนเนาะเดินไปเรื่อยๆนะครับทางนี้ก็โล่งนะครับวันนี้เข้าไปไหนแล้วไปถูต้นไม้อีกแล้วไม่ได้ไปถึงไหนเลยเนาะวันนี้ครับไปถูต้นไม้อีกแล้วน้องลักกี้คันเหลือเกินบอกคันเหลือเกินครับขอถูหน่อยระวังต้นไม้หักนะลูกระวังต้นไม้หักนะครับต้นไม้ก็ต้นเล็กเหลือเกินเนาะเดี๋ยวหักนะลักกี้อย่าถูแรงนะครับขอถูก่อนเนาะคันเหลือเกินเนาะเพราะว่าฝนตกเมื่อเช้าครับเมื่อเช้าเมื่อคืนก็ฝนตกหนักอยู่นะครับวันนี้น้ำก็เริ่มมีใช้แล้วนะครับตอนนี้นะครับน้ำก็เยอะเนาะกินหญ้าด้วยเนาะกินหญ้าข้างทางไปด้วยนะครับทางถนนก็โล่งนะครับวันนี้นะครับฝนตกแต่เช้าครับมีรถวิ่งแล้ววันนี้เนาะเดี๋ยวจะผ่านน้องลักกี้ไปเรื่อยๆนะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ให้กินหญ้าไปก่อนเนาะหิวแล้วหิวแล้วมาเร็วไปต่อไหมเอากินหญ้าก่อนครับหญ้าขึ้นข้างทางเริ่มเขียวแล้วครับไม่ได้เดินมา 2-3 วันหลายวันแล้วเนาะทางขึ้นพระใหญ่เนาะวันนี้ขอเดินทางนี้หน่อยวันนี้ขอเดินทางนี้หน่อยนะครับเดินเข้าป่าทุกวันเลยนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะเดินทางนี้เป็นยังไงนะครับจะมีรถวิ่งไหมคงไม่มีนะครับวันนี้ถนนโล่งเหลือเกินน้องลักกี้ของเรานะครับมาเร็วมาเร็วลูกมากี้มาโอ้สง่างามมากเลยวันนี้อาบน้ำแต่เช้าครับมาๆๆนี่เร็วโอ้ยไปถูอีกแล้วต้นไม้มันจะหักนะลูกเนาะลักกี้ถูเบาๆหน่อยลักกี้ต้นไม้จะหักนะลักกี้เนาะเดี๋ยวไปหากินกินต้นกล้วยข้างหน้าดีกว่าเนาะเดินเล่นก่อนครับตอนเช้าๆนะครับวันนี้อากาศดีมากเลยครับไม่แดดไม่ร้อนนะครับแดดไม่ร้อนนะครับเพราะว่าฝนตกแต่เช้าเนาะน้องลักกี้ก็ขันขอถูก่อนครับขอถูก่อนเนาะเป็นทางเดินเล่นๆประจําทุกๆวันครับออกกําลังกายนะครับส่วนมากก็ไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่นะครับทางขึ้นพระใหญ่เพราะว่ารถมันเยอะเนาะเพราะว่าไม่มีรถเราก็พาเดินเล่นได้เนาะพาเดินเล่นได้ด้วยนะครับ
อากาศก็ดีด้วยนะครับวันนี้ครับอากาศเย็นสบายมากเลยครับเพราะว่าฝนตกนะครับฝนตกแต่เช้าเลยนะครับกี่มาเร็วเอาคันก่อนคันนะถูใหญ่เลยน้องลักกี้ของเราถูใหญ่เลยครับไม่พาน้องอันดามันด้วยลักกี้ อันดายังไม่ชินกับเส้นทางนะครับอ๋อมีรถด้วยครับมีรถมาด้วยนะครับเป็นรถพนักงานพระใหญ่นะครับไปขึ้นไปพระใหญ่เนาะมาเร็วมาเร็วมาเร็วเก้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 มาเร็ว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 กี่ไปวิ่งเลยลูกลองวิ่งดูสิเป็นยังไงครับวันนี้ทำไมล้อรถเล็กจังลูกวันนี้ไม่เอามาจากไหนอีกเนาะล้อรถไม่หนักเนาะค่อยเบาๆเดินไม่ทันกี่เบนมาโอ้ยเดินไม่ทันนะลักกี้พ่อควานเดินไม่ทันนะครับเบนมาทางนี้เลยกี่มาทางนี้ดิเก้มาทางนี้เลยอย่าไปทางนั้นต้องเดินทางนี้ครับค่อยๆเดินนะเดินไม่ทันนะลักกี้เนาะเดินเร็วเหลือเกินน้องลักกี้ของเราเดินไปกระถูต้นไม้ไปเรื่อยๆครับกี่ต้นไม้จะหักนะลูกมานี่เร็วมานี่เร็วมาหากินต้นกล้วยแล้วลูกเร็วลักกี้มาเร็วไปหากินต้นกล้วยดีกว่าเร็วไปทางนู้นโอ้ยขาวทั้งตัวอีกแล้วอาบน้ำมาเมื่อกี้ครับโอ้โหต้นไม้ก็จะขาวอีกแล้วมีต้นกล้วยกินไม้หนึ่งไอ้ต้นกล้วยมีไหมมีต้นกล้วยอยู่ครับกินต้นกล้วยก่อนนะครับมาเร็วมากินตรงนี้เลยนู่นต้นกล้วยมีอยู่เยอะแยะเลยนี่ต้นกล้วยมานี่เร็วกินลักกี้เลยเก้มานี่แล้วเก้มานี่แล้วมากินต้นกล้วยตรงนี้เลยทางขึ้นไปใหญ่ครับน้องลักกี้ยังไม่มาครับเดี๋ยวให้น้องมาก่อนเนาะมาทางนี้แล้วจะไปทางไหนทางนั้นเดินเต็มทางเลยเนาะวันนี้ครับไปกินต้นกล้วยนู่นข้างทางนี่นี่ต้นกล้วยนี่ต้นกล้วยเห็นไม้ต้นกล้วยเอาได้ไม้นี่โอ้ยมีรถวิ่งมาด้วยเนาะมีรถวิ่งมาด้วยครับตอนเช้าครับคนเขาก็มาทำบุญกันเนาะมาใส่บาตรทำบุญครับวันนี้วันพระนะครับ ว่าจะพาน้องลักกี้เดินไปพระใหญ่หน่อยจะเดินไม่ถึงเลยครับยังเดินไม่ถึงไหนเลยนะครับยืนขอกินก่อนครับขอกินต้นกล้วยก่อนข้างทางนะครับเขียวมากเลยเนาะอร่อยมากเลยลักกี้หมดแล้วไปกินข้างหน้าต่อนะครับมาเร็วมานี่เร็วมาเร็วกี้มาเร็วมากี้มาลักกี้มานี่เร็วขอกินก่อนกี้มาเร็วกี้มานี่เร็วมานี่เร็วนี่มากินตรงนี้เลยนี่เห็นไหมใบกล้วยสวยๆเลยมาเบนไปไหนนู่นไปกินต้นกล้วยเอาเบนกินต้นกล้วยเร็วฮัลโหลโอ้มีนักท่องเที่ยวมาด้วยนะครับมาเดินเล่นนะครับเดินออกกำลังกายนะครับวันนี้มากี่มาเบนมาเร็วมาห้าเก้มานี่ไปไหนทางนั้นมากี่มานี่ต้นกล้วยเร็วไปแล้วนู่นครับจะไปพระใหญ่แล้วครับไปถึงไหนเนาะมาพอควานเดินไม่ทันแล้วครับอ๋อพอแล้วอยู่ตรงนั้นแหละ
อยู่นั่นแหละลูกกินเลยหญ้าก็มีนั่นหญ้าเต็มเลยขึ้นเขียวเต็มเลยครับอิ่มแน่นอนวันนี้ลักกี้บอกว่าอิ่มแน่นอนครับไม่ได้เดินมาหลายวันแล้วนะครับทางนี้เนาะวันนี้อิ่มแน่นอนครับหญ้าขึ้นเต็มทางเลยนะครับวันนี้ครับเขียวชะอุ่มนะครับฝนตกแล้วหญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วครับเขียวชะอุ่มเลยครับน้องลักกี้ก็เดินเล่นเดินกินหญ้าไปเรื่อยๆเลยนะครับจะไปพระใหญ่นะครับวันนี้จะไปทําบุญหรือเปล่าลักกี้ไปไม่ได้แล้วครับทางมันไกลเนาะเดินถึงไหนก็เอาถึงแค่นั้นเนาะลักกี้เนาะได้บุญเหมือนกันครับมาทําบุญตอนเช้าพ่อควันก็ไปทําบุญมาแล้วนะครับตอนเช้านะครับอันนี้เป็นวันพระเนาะกว่าจะพาเดินขึ้นไปพระใหญ่น้อยแต่เดินไปไม่ถึงไหนเลยน้องหิวครับน้องหิวขอกินก่อนนะครับขอกินก่อนนะครับกี้นี่ยาเขียวๆกี้กินมานี่แล้วกี้ยาเขียวๆลูกยาเขียวๆจะเอาอะไรต้นกล้วยจะหิวต้นกล้วยหรือเปล่าต้นกล้วยก็มีครับขึ้นข้างทางเต็มไปหมดเลยครับช่วงนี้นะครับเขียวมากเลยเนาะเอาได้ไหมลักเกี้ยวได้ไหมอร่อยมากเลยน้องลักกี้วันนี้ได้ยางรถมาจากไหนเนาะน้องลักกี้ของเราเนาะเป็นยางมอเตอร์ไซค์นะครับยางล้อเล็กนะครับบอกว่าไม่หนักเท่าไหร่ครับสบายสบายวันนี้ได้ยางมอเตอร์ไซค์อย่างดีเลยนะครับเอามาด้วยนะครับวางไว้ก่อนนะครับขอกินต้นกล้วยก่อนบอกวางไว้ก่อนนะครับหิวแล้วมั้งวันนี้หิวแน่นอนเนาะเพราะว่าตอนเช้าๆยังไม่ได้กินอะไรนะครับน้องลักกี้ของเรานะครับวันนี้ก็เดินมาไกลแล้วเนาะลักกี้เดินมาไกลเหลือเกินนะครับนี่ โอ้ยเจ็บคอตอนเช้าๆฝนตกหนักนะครับมื้อเช้าครับวันนี้พอควันก็เหนื่อยหน่อยนะครับขัดเนื้อขัดตัวให้น้องลักกี้เนาะมาเร็วมานี่นี่มาเก็บมาเก็บมานี่กี้นี่นี่ยาเร็วมามาหอบหอบนี่ยาสวยๆเร็วลูกเร็วมามาเบนไปนี่หญ้าสวยๆนี่กินไหมนี่กินไหมนี่หญ้าสวยๆเลยกินหญ้าก่อนลูกกินหญ้าก่อนเร็วจะได้อิ่มๆครับหญ้าขึ้นเขียวใหม่ๆครับวันนี้ครับหญ้าเขียวใหม่ๆครับอร่อยมากเลยเนาะนี่เป็นเส้นทางที่เราเดิน ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่เนาะนานๆจะเดินทีนึงครับเป็นทางขึ้นโอ้ ผมก็เจ็บคอเนาะวันนี้เป็นทางขึ้นพระใหญ่ครับนานๆเราก็จะเดินเล่นสักทีนะครับว่าเป็นทางรถวิ่งเนาะถ้าตอนปกติครับถ้าปกตินี่รถก็จะวิ่งเยอะนะครับแต่ช่วงนี้ก็ไม่มีรถวิ่งนะครับช่วงนี้ก็ไม่มีรถวิ่งครับเมื่อ 2-3 วันครับวันหยุดวันสงกรานต์ก็มีรถวิ่งเยอะอยู่นะครับตอนนี้แต่ช่วงนี้ก็วันไม่ใช่วันหยุดแล้วเนาะก็จะมีรถวิ่งน้อยนะครับถึงตอนนานๆจะมีวิ่งทีนึงนะท่านก็มาทําบุญกับพระใหญ่นะครับก็มาให้เห็นลัคกี้ด้วยเนาะเมื่อกี้ก็เห็นนักท่องเที่ยวเดินสวนทางนะครับออกกำลังกายแต่เช้านะครับเป็นทางออกกำลังกายของนักท่องเที่ยวที่อยู่ที่นี่นะครับลักกี้ก็ได้เดินออกกำลังกายกับเขาด้วยนะครับวันนี้นะครับเส้นทางโล่งเรือเตือนเนาะจะกลับหรือยังลักกี้จะกลับหรือยังโอ้ยจะไปทางไหนอีกเนาะมาเร็วมานี่เร็วเอากินต้นไม้ก่อนเนาะไปแล้วนะพ่อควานไปก่อนนะลักกี้นะมาเร็วมาเร็วกินก่อนขอกินเดี๋ยวรถวิ่งมาสวนมานะลักกี้มาโอ้หักต้นไม้กินก่อนนะครับขอกินต้นไม้ข้างทางก่อนนะครับหิวต้นไม้เหรอวันนี้ยาไม่ค่อยกินหิวต้นไม้แล้วหักกินก่อนเนาะไปแล้วหิวใจเกลียดต้นไม้นะครับยางรถนี้ไม่ทิ้งเลยเนาะยางรถนี้เนาะโอ้วันนี้สง่างามเนาะลักกี้ครับอาบน้ำแต่เช้านะครับพอก่อนขัดเนื้อขัดตัวให้ยางดีเลยนะครับวันนี้จะวิ่งไปไหนแล้วเนาะเดินไปเรื่อยๆครับนี่เป็นทางโล่งๆครับวันนี้ครับไม่มีรถวิ่งเลยมีแต่น้องลักกี้นะครับเป็นเจ้าถนนอยู่ที่นี่เลยนะครับถนนนี้น้องลักกี้ครองคนเดียวนะครับว่าพาน้องอันดามาด้วยน้องอันดาก็ไ
ชิมเส้นทางทางนี้เนาะน้องอันดาไม่ค่อยจะได้ชิมเส้นทางได้ดีเนาะเดินไปนี่ก็กลับแล้วนะครับเดินไปถึงไหนเลยจะกลับอีกแล้วครับน้องลักกี้ของเรานู่นว่าจะไปพาไปไหว้พระใหญ่หน่อยครับไปไม่ถึงไหนเลยเนาะวันนี้กินยาครับเป็นคิดถึงน้องอันดาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะได้อาหารไปฝากน้องด้วยเหรอเดินเรื่อยๆครับแต่ออกกำลังกายวันนิดวันนั้นหน่อยก็ยังดีเนาะได้ยืดเส้นยืดสายด้วยเนาะครับอันนี้ก็เดินเส้นทางพระใหญ่นะครับวันนี้ครับไม่มีรถวิ่งนะครับมีวิ่งอยู่สองสามคันนี้นะครับนักท่องเที่ยวก็ไม่มีนะครับช่วงนี้เนาะไปแล้วนู่นครับไปแล้ววิ่งไปแล้วครับไปกลับไปกลับมาครับเมื่อกี้ก็ไปก็กลับมาอีกครับได้กินยาแล้วก็เดินกลับนะครับออกกำลังกายวันนี้วันละหน่อยก็ยังดีนะครับยืดเส้นยืดสายเนาะเอาขอกินยาก่อนว่าขอกินยาก่อนจอดรอพอควานนะครับลักกี้ไปแล้วครับถือไปให้น้องอันดาเล่นด้วยเหรอยางรถอันดาไม่เล่นนะครับห่วงไว้คนเดียวเลยเอาวิ่งไปเลยครับโอ้ได้ยินเสียงน้องอันดาวิ่งไปแล้วนู่นเอาคิดถึงน้องอันดาแล้วมาแล้วห่วงยางรถหรือเปล่าห่วงยางรถมากกว่าน้องอันดาหรือเปล่าน้องลักกี้น้องอันดาดีใจใหญ่ครับขอกินด้วยน้องอันดาบอกขอกินด้วยมาฝากน้องด้วยนะครับมียามาฝากน้องด้วยนะครับมานี่เลยมานี่เลยลักกี้ไปไหนล่ะมานี่มานี่ไปไหนน่ะเห็นไหมน้องคิดถึงแล้วนี่เห็นไหมน้องคิดถึงแล้วได้เดินออกกำลังกายก็สบายใจแล้วครับน้องลักกี้วันนี้นะครับเดินออกกำลังกายแต่เช้าๆนะครับขาวทั้งตัวอีกแล้วเนาะได้ยินเสียงน้องอันดาร้องนะครับน้องอันดาขอกินหน่อยขอกินหน่อยมีต้นไม้มาฝากน้องไม้อยากหอมป้าแล้วน้องอันดาครับขอยายเลยโอ้ยอยากกินด้วยอยากกินด้วยปลาไม่ให้กินเลยปลาห่วงไว้เลยให้น้องด้วยลูกให้น้องด้วยโอ้ยกินคนเดียวเลยเนาะมียางรถแล้วไม่สนใจน้องอันดาเลยเนาะน้องลักกี้ของเราเนาะห่วงยางรถมากกว่าน้องอันดาอีกนะครับโอ้ยน้องอันดาก็ใส่หัวใหญ่เลยนุ่งนี่นุ่งนี่อย่างนี้สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามช่องฟังลักกี้แฟมิลี่ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ1คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องนะครับขอบคุณมากๆครับ